ล่าสุดครับคุณผู้ฟังทางสำนักข่าวของอเมริกาปล่อยรายงานพิเศษออกมาชิ้นหนึ่งบอกว่าเพนทากอนกำลังนั่งร่างยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ฉบับใหม่เอาไว้ใช้กับสงครามระดับภูมิภาคกับจีนหรือรัสเซียและที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าติดตามก็คือเจ้าหน้าที่ในสภาคองเกรสของอเมริกาเองกลับออกมาบอกว่าแผนนี้อ่อนเกินไปทางสำนักข่าว NBC News เผยแพร่เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2026 ว่าเพนทากอนกำลังร่างยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ใหม่ของสหรัฐเผื่อไว้สำหรับกรณีเกิดสงครามระดับภูมิภาคกับจีนหรือรัสเซียโดยอ้างแหล่งข่าวถึง 5 คนที่รู้เรื่องแผนนี้โดย NBC ปล่อยออกมาสื่อเจ้าอื่นก็ตามเก็บกันเป็นแถวทั้ง Fox News, Breaking Defense, The Defense Post รวมถึงสื่อฝั่งจีนอย่าง Global Times และสื่อฝั่งรัสเซียอย่าง RT ก็นำไปเล่าต่อทีนี้เนื้อในของแผนคืออเมริกากำลังคิดจะลดน้ำหนักการพึ่งพาอาวุธนิวเคลียร์ขนาดใหญ่แบบยิงข้ามทวีปแล้วหันมาให้ความสำคัญกับอาวุธนิวเคลียร์ขนาดเล็กพิสัยสั้นที่เรียกกันว่านิวเคลียร์ยุทธวิธีมากขึ้นเพราะถ้าวันหนึ่งจีนหรือรัสเซียบุกพันธมิตรของอเมริกาประธานาธิบดีสหรัฐจะได้มีตัวเลือกที่ใช้ได้จริงมากกว่าการต้องเลือกระหว่าง2 ทางสุดขั้วคือทำอะไรไม่ได้เลยกับยิงนิวเคลียร์ลูกใหญ่ใส่กันจนโลกพังเจ้าหน้าที่กลาโหมอาวุโสรายหนึ่งบอกกับ NBC ว่ามุมมองของพวกเขาคืออเมริกาจำเป็นต้องมีทางเลือกนิวเคลียร์ที่น่าเชื่อถือและแผนนี้จะขยายพื้นที่ทางเลือกให้ประธานาธิบดีเพื่อทำให้การป้องปรามแข็งแรงขึ้นซึ่งคนที่ยืนอยู่ตรงกลางของเรื่องนี้คือเอลบริดจ์ คอลบี้ปลัดกระทรวงกลาโหมฝ่ายนโยบายหรือปลัดกระทรวงสงครามฝ่ายนโยบายเพราะอเมริกาเปลี่ยนชื่อเรียกกระทรวงเขาประกาศเรื่องการทบทวนนี้ในงานสัมมนาด้านการป้องปรามของกองบัญชาการยุทธศาสตร์สหรัฐที่เมืองโอมาฮารัฐเนบราสกาว่ายังไม่มีการประกาศการเปลี่ยนแปลงใดๆและเขาใช้คำว่าเป็นการกลับมาทบทวนแนวทางการใช้อาวุธซึ่งเอกสารตัวจริงจะไม่เผยแพร่ต่อสาธารณะนอกจากนี้สื่อหลายเจ้ายังเรียกเรื่องนี้ว่า Nuclear Posture Review ฉบับใหม่แต่ความจริงคอบี้เคยบอกคณะกรรมาการกองทัพวุฒิสภาไปเมื่อวันที่ 3 มีนาคมปีนี้ว่าเขาจะไม่ทำรีวิวอย่างเป็นทางการเพราะมองว่าฉบับปีคริสตศักราช 2018 ยังใช้ได้อยู่ดังนั้นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเรียกให้ถูกคือการทบทวนยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ไม่ใช่การทำเอกสารฉบับใหม่เต็มรูปแบบส่วนบทความที่ว่าด้วยการคาดการณ์ด้านดีด้านร้ายและด้านที่น่าเกลียดของการทบทวนยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ชุดทรัมป์เป็นบทความของ Arms Control Association เผยแพร่วันที่ 6 สิงหาคมปีนี้และยืนยันว่าเพนทากอนต้องการสร้างทางเลือกที่น่าเชื่อถือมากขึ้นให้ประธานาธิบดีเอาไว้ขู่หรือใช้ทำสงครามนิวเคลียร์ในระดับภูมิภาคด้วยอาวุธนิวเคลียร์ยุทธวิธีส่วนบทความของ Politico หัวข้อสงครามทั่วโลกกำลังสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งสถาบัน IISSเคยรายงานว่ามีความขัดแย้งด้วยอาวุธทั่วโลกถึง 183 จุดสูงสุดในรอบ 3 ทศวรรษต่อมาการที่แนวคิดของโคบี้ถูกมองว่าอ่อนแอนั้นในรายงานของ NBC ซึ่งถูกนำไปเล่าต่อโดยหนังสือพิมพ์เทเลกราฟโดยอ้างคำพูดของเจ้าหน้าที่สูงสุดในสภาคองเกรสที่รู้เรื่องข้อเสนอนี้เขาพูดประมาณว่ามันยากที่จะจินตนาการว่าจะมีการศึกษาชิ้นไหนที่ขัดกับจุดยืนของประธานาธิบดีทรัมป์มากไปกว่านี้เพราะทรัมป์ประกาศชัดว่าอยากทำให้การป้องปรามนิวเคลียร์ของอเมริกากลับมายิ่งใหญ่เขาอยากได้ทางเลือกและขีดความสามารถมากขึ้นไม่ใช่น้อยลงและปิดท้ายด้วยคำแสดงว่าการศึกษาชิ้นนี้ low T ซึ่งเป็นคำล้อว่าฮอร์โมนต่ำหรือแปลง่ายๆคืออ่อนปวกเปียกทีนี้คนที่ด่าเขาคือฝ่ายสายเหี่ยวคนที่อยากให้อเมริกามีอาวุธนิวเคลียร์เยอะขึ้นแข็งขึ้นไม่ใช่คนที่กลัวว่าแผนนี้จะดุเกินไปเขามองว่าการที่โคบี้บอกจะลดความสำคัญของภารกิจจำกัดความเสียหายแล้วหันไปเน้นอาวุธลูกเล็กแทนมันคือการถอยไม่ใช่การรุกฉะนั้นการวิจารณ์ว่าแนวทางอ่อนแอก็ไม่ได้แปลว่าอเมริกากำลังจะกดปุ่มนิวเคลียร์แต่แปลว่าฝ่ายเหี่ยวในวอชิงตันมองว่าโคบี้กำลังลดสเกลลงจนขัดใจทรัมป์นี่แหละคือคนละทิศทางกับการตีความว่านิวเคลียร์คือทางออกเดียวที่เหลือแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่อเมริกาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเดินหน้าสู่นิวเคลียร์แต่คืออเมริกากำลังทะเลาะกันเองว่าจะเดินทางไหนระหว่างสายที่บอกว่าให้โฟกัสจีนอย่างเดียวกับสายเหี่ยวดั้งเดิมที่บอกว่าต้องแข็งทุกสมรภูมิต่อมาการที่คลังกระสุนพร่องทำให้กดเพดานนิวเคลียร์ลงก่อนอื่นต้องมาดูตัวเลขกันก่อนทางรายงานของสถาบัน CSIS ซึ่งเป็นคลังสมองด้านความมั่นคงในวอชิงตันเผยแพร่เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมปีนี้เขียนโดยนักวิเคราะห์มาร์ค แคนเชียนและคริส พาร์คระบุว่าสหรัฐใช้ลูกสกัดกั้น Patriot ไปแล้วราว 65% ของคลังจากที่เคยมีราว 2,330 ลูกก่อนสงครามเหลืออยู่ประมาณ 759 ถึง 827 ลูกคือเหลือไม่ถึง 1,000 ลูกแล้วส่วนระบบ THAD ลดลงอย่างน้อย 38% จาก 452 ลูกเหลือประมาณ 234 ถึง 278 ลูกและยังมีตัวเลขอาจหนักกว่านั้นอีกทางสำนักข่าว CNN รายงานเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมโดยอ้างเอกสารคลังอาวุธภายในของเพนทากอนว่ากองทัพสหรัฐใช้ลูกสกัดกั้นของ THAD เกือบ 4 ใน 5 ที่เคยมีก่อนสงครามและใช้ Patriot ไปราวครึ่งหนึ่งคือ THAD ประมาณ 80% Patriot ประมาณ 50%ต
ตัวเลข 2 ชุดนี้ไม่ตรงกันเป๊ะแต่ชี้ทิศทางเดียวกันเป๊ะๆคือคลังพร่องหนักแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนส่วนขีปนาวุธโจมตีทางสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมเช่นกันว่าสหรัฐใช้ขีปนาวุธแม่นยำพิสัยไกลไปแทบทั้งหมดโดยเฉพาะขีปนาวุธ ATACMS และ PRSM ของกองทัพบกซึ่งราคาลูกละกว่า$1 ล้านหรือราว33 ล้านบาทส่วนโทมาฮอคใช้ไปน้อยกว่าครึ่งของคลังทั่วโลกเล็กน้อยซึ่งแน่นอนว่าเพนตากอนไม่ยอมรับโฆษกกลาโหมออกมาบอกว่ากองทัพอเมริกายังเป็นกองทัพที่ทรงพลังที่สุดในโลกและมีทุกอย่างที่ต้องใช้ส่วนทำเนียบขาวก็บอกว่าอเมริกามีกระสุนมากกว่าใครในโลกและมีรายงานเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมด้วยว่าทรัมป์สั่งสอบสวนการรั่วไหลของข้อมูลคลังอาวุธชุดนี้ทีนี้ตัวเลขพวกนี้บีบให้เพดานการใช้นิวเคลียร์ต่ำลงซึ่งตามตรรกะทางทหารคือการป้องปรามมันมีอยู่2ขาแรกคืออาวุธธรรมดาปืนเครื่องบินขีปนาวุธขาที่2คือนิวเคลียร์ถ้าขาแรกแข็งแรงคุณไม่ต้องแตะขาที่2เลยแต่ถ้าขาแรกอ่อนลงเพราะกระสุนหมดเพราะโรงงานผลิตตามไม่ทันน้ำหนักมันจะถ่ายเทไปลงที่ขาที่2โดยอัตโนมัติแล้ว Patriot รุ่น PAC-3 ผลิตได้ปีละราว183ลูกและใช้เวลาราว3ปีครึ่งนับจากเซ็นสัญญาถึงส่งมอบส่วน THAAD ต้องใช้เวลา3ปีขึ้นไปกว่าจะเติมคลังเต็มล่าสุดเดือนมกราคมปีนี้ Lockheed Martin เพิ่งเซ็นสัญญาขยายกำลังผลิตลูกสกัดกั้น THAAD จากปีละ196ลูกเป็นปีละ400ลูกและงบประมาณปีหน้าตั้งไว้สำหรับจัดหากระสุนราว 95,000 ล้านดอลลาร์หรือราว3 ล้าน1แสนล้านบาทแต่ทั้งหมดนี้กินเวลาเป็นปีๆในช่วงหลุมอากาศตรงกลางนั้นถ้าเกิดวิกฤตขึ้นอีกจุดหนึ่งพร้อมกันอเมริกาจะเอาอะไรไปยันนี่คือช่องว่างที่ทำให้แนวคิดทางเลือกนิวเคลียร์ที่ใช้ในจีนถูกดันขึ้นมาบนโต๊ะส่วนเรือบรรทุกเครื่องบินถอยเพราะกลัวโดรนจริงหรือไม่นั้นทาง CNN รายงานว่าเรือลำนั้นคือ USS Gerald F.R. Ford ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดของอเมริกาและมันถอยออกจากพื้นที่สงครามอิหร่านไปซ่อมจริงและสาเหตุที่ถอยคือไฟไหม้ในเรือไหม้ที่ห้องซักรีดของเรือทหารเรือบาดเจ็บเล็กน้อย2นายและกองทัพระบุชัดว่าไม่เกี่ยวกับรบเรือถูกส่งไปซ่อมชั่วคราวที่ฐานทัพเรือสหรัฐที่อ่าวซูดาบนเกาะครีตประเทศกรีซทีนี้ฝั่งตรงข้ามโดรนพลีชีพแบบชาเฮด136ของอิหร่านตัวเลขที่สื่อชอบอ้างคือลำละประมาณ 660,000 ถึง 1,650,000 บาทซึ่งมันก็ยังถูกกว่าลูกสกัดกั้นอยู่ดีเพราะ Patriot รุ่น PAC-3 MSE ลูกละราว138 ล้านบาทส่วนขีปนาวุธ SM-6 ของกองทัพเรือลูกละราว142 ล้านบาทซึ่งนี่แหละเป็นสงครามต้นทุนไม่สมมาตรฝ่ายบุกใช้ของถูกฝ่ายป้องกันต้องใช้ของแพงยิงสวนอัตราส่วนบางกรณีต่างกันหลาย10เท่าถึงหลายร้อยเท่าและมันไม่ได้จบแค่เงินมันจบที่จำนวนด้วยเพราะโดรนผลิตได้เร็วกว่าลูกสกัดกั้นมากมาถึงโอเรชนิกกับ DF-26 เปิดช่องสงคราม2แนวรบอย่างไรฝั่งรัสเซียคือโอเรชนิกมันถูกใช้ในการรบจริงครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนปีคศ 2024 ยิงใส่โรงงานที่เมืองเดนิโปรของยูเครนโดยปล่อยหัวรบแยกออกมาถึง6หัวปูตินเรียกมันว่าเหมือนอุกกาบาตนำวิถีความเร็วราวมัก10รัสเซียจัดมันเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางต่อมาเดือนธันวาคมปีคศ 2025 มีการนำไปประจำการในเบลารุสและถูกใช้อีกครั้งเมื่อวันที่ 9 มกราคมปีนี้ยิงใส่เมืองเลวิฟระยะเกือบ 1,500 กิโลเมตรปูตินบอกว่าเข้าสู่การผลิตจำนวนมากแล้วฝั่งจีนคือ DF-26 ฉายาในวงการเรียกว่าตัวสังหารกวมเพราะพิสัยราว 4,000 กิโลเมตรครอบคลุมเกาะกวมซึ่งเป็นฐานทัพหลักของอเมริกาในแปซิฟิกจุดเด่นของมันคือสลับหัวรบนิวเคลียร์กับหัวรบธรรมดาได้หน่วยข่าวกรองกลาโหมสหรัฐเคยบอกว่าคุณสมบัตินี้แทบไม่มีขีปนาวุธรุ่นไหนทำได้และที่สำคัญมันโจมตีเรือได้ด้วยนักวิเคราะห์อิสระประเมินว่าจีนมีแท่นยิงราว250แท่นและรุ่นใหม่เพิ่งเปิดตัวในขบวนพาเหรดเมื่อวันที่ 3 กันยายนปีคศ 2025 ทีนี้รัสเซียกับจีนถือขีปนาวุธที่แยกไม่ออกว่าเป็นนิวเคลียร์หรือไม่อยู่ในมือทั้งคู่ถ้าฝ่ายหนึ่งยิงโอเรชนิกใส่เป้าหมายในยุโรปและอีกฝ่ายยิง DF-26 ใส่เป้าหมายในแปซิฟิกพร้อมกันอเมริกาจะเจอสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจ2ที่พร้อมกันด้วยคลังลูกสกัดกั้นที่พร่องอยู่แล้วและด้วยเวลาตัดสินใจแค่ไม่กี่นาทีแต่ที่หนักกว่านั้นคืออเมริกาจะไม่รู้เลยว่าลูกที่กำลังพุ่งมาเป็นหัวรบธรรมดาหรือนิวเคลียร์ต้องเดาและการเดาผิดในสถานการณ์แบบนั้นราคาแพงมากนี่แหละคือสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่าความคลุมเครือที่อันตรายแล้วทำไมความระแวงของเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นถึงเป็นตัวเร่งเพราะอเมริกาจะยอมเสี่ยงให้ลอสแอนเจลิสโดนถล่มเพื่อปกป้องกรุงโซลและวันนี้จีนและเกาหลีเหนือมีขีปนาวุธข้ามทวีปที่ยิงถึงแผ่นดินอเมริกาได้แล้วซึ่งสิ่งที่ทำให้เพนทากอนต้องขยับก็คือความเชื่อมั่นว่าอเมริกาจะยอมใช้นิวเคลียร์ปกป้องเกาหลีใต้ลดลงเหลือแค่ 48.9% คือไม่ถึงครึ่งฝั่งการทูตก็ขยับตาม
การประชุมสุดยอดระหว่างทรัมป์กับประธานาธิบดีอีแจมายองเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมปีที่แล้วอเมริกาไฟเขียวให้เกาหลีใต้สร้างเรือดำน้ำโจมตีพลังงานนิวเคลียร์และสนับสนุนการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมเพื่อสันติซึ่งเกาหลีใต้ยืนยันว่าจะใช้ระดับต่ำกว่า 20% ไม่ใช่ระดับอาวุธส่วนกลุ่มปรึกษาหารือด้านนิวเคลียร์ระหว่าง2ประเทศก็ประชุมครั้งที่ 6 ไปแล้วที่กรุงโซลเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนปีนี้ทางฝั่งญี่ปุ่นก็มีความเคลื่อนไหวนายกรัฐมนตรีทากาอิจิซาเอะปฏิเสธเรื่องการแบ่งปันอาวุธนิวเคลียร์แบบนาโต้อย่างชัดเจนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ปีนี้ยืนยันหลักการปลอดนิวเคลียร์ 3 ข้อคือไม่ครอบครองไม่ผลิตไม่อนุญาตให้นำเข้าแต่ในพิธีรำลึกฮิโรชิมาเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมปีที่ผ่านมาเธอกลับไม่ยืนยันชัดว่าจะรักษาหลักการทั้ง 3 ข้อต่อไปซึ่งเปิดการถกเถียงเรื่องข้อที่ 3 ขึ้นมาทันทีและรัฐมนตรีกลาโหมญี่ปุ่นก็คือเรียกร้องเมื่อเดือนกรกฎาคมว่าควรถกเรื่องนิวเคลียร์กันได้โดยไม่ต้องมีข้อห้ามนี่แหละเป็นแรงกดดันที่แท้จริงเพราะถ้าพันธมิตรไม่เชื่อว่าอเมริกาจะยอมเสี่ยงเมืองใหญ่ของตัวเองเพื่อพวกเขาทางเลือกของพันธมิตรมี2ทางคือหาอาวุธนิวเคลียร์ของตัวเองหรือหันไปประนีประนอมกับจีนซึ่งอเมริกาไม่อยากได้ทั้ง2ทางวิธีที่เหลือคือทำให้คำสัญญาดูใช้ได้จริงขึ้นด้วยอาวุธลูกเล็กที่พอจะเชื่อได้ว่าจะกล้าใช้จริงและทรัมป์ยกเลิกการโจมตีครั้งที่เท่าไหร่นั้นทางสำนักข่าว ABC News ระบุว่า7 ครั้งที่ทรัมป์บอกจะถล่มอิหร่านแล้วไม่ทำและที่ชัดที่สุดวันที่ 7 เมษายนปีนี้ทรัมป์ประกาศประโยคหนักหน่วงว่าอารยธรรม1จะดับศูนย์ในคืนนี้แล้ว10 ชั่วโมงต่อมาก็ยกเลิกแล้วตกลงหยุดยิงแทนต่อมาช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเขาสั่งชะลอโดยอ้างคำขอจากกาตาร์ซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และล่าสุดต้นเดือนสิงหาคมนี้เองระหว่างวันที่1ถึงวันที่3เขาบอกว่าพร้อมยิงเต็มที่แล้วก่อนจะยกเลิกอีกครั้งโดยอ้างว่าใกล้จะได้ข้อตกลงเพราะมีแรงกดดันจากพันธมิตรอ่าวอาหรับมีมงกุฎราชกุมารซาอุโทรหาทรัมป์เมื่อวันที่2 สิงหาคมแต่ที่ปรึกษาทหารอาวุโสได้เตือนเรื่องคลังลูกสกัดกั้นที่พร่องหนักก่อนที่ทรัมป์จะตัดสินใจยกเลิกครั้งล่าสุดซึ่งทำเนียบขาวปฏิเสธความเชื่อมโยงนี้และยืนยันว่าเป็นเรื่องแรงกดดันทางการทูตล้วนๆมาถึงกับดักทูซิดิดิสเป็นแนวคิดของศาสตราจารย์เกรแฮมอลิสันแห่งวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเคนเนดีเขียนไว้ในปีค.ศ. 2015และหนังสือที่ออกมา2 ปีต่อมาใจความคือเมื่อมหาอำนาจใหม่โตขึ้นมาท้าทายมหาอำนาจเดิมมักจบด้วยสงครามเขารวบรวมกรณีในรอบ500 ปีได้16 กรณีและในนั้น12 กรณีจบด้วยสงครามคิดเป็นราว 75% ซึ่งสีจิ้นผิงก็พูดถึงกับดักนี้ในการประชุมสุดยอดที่มหาศาลาประชาชนกรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ 14 เมษายนปีนี้โดยตั้งคำถามว่า2 ประเทศจะข้ามพ้นกับดักทูซิดิดิสและสร้างรูปแบบความสัมพันธ์ใหม่ระหว่างมหาอำนาจได้หรือไม่ก่อนหน้านี้เขาเคยพูดที่เมืองซีแอตเทิลในปีค.ศ. 2015ด้วยแต่คราวนั้นเขาบอกว่าไม่มีกับดักแบบนี้อยู่จริงแต่ทางนักวิชาการจำนวนมากวิจารณ์แนวคิดนี้ว่าการนับกรณีในประวัติศาสตร์แบบนี้เลือกได้ตามใจคนนับและเจ้าของแนวคิดเองก็ย้ำเสมอว่ามันไม่ใช่คำทำนายแต่เป็นคำเตือนให้ระวังครับเพราะ4 กรณีที่ไม่เกิดสงครามก็พิสูจน์ว่าเลี่ยงได้ถ้าตั้งใจเลี่ยงครับ